วัสดีค่ะโอเคจันทบุรี .com จะพาท่านไปที่น้ำตกจันตาแปะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลจันเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีน้ำตกจันตาแปะอยู่บนเทือกเขาสอยดาวใต้บรรยากาศดีมีสภาพเป็นธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่การเดินทางไปน้ำตกจันตาแปะระยะทางจากจันทบุรีถึงน้ำตกจะประมาณ58กิโลเมตรจะมีถนนลาดยางและถนนคอนกรีตไปจนถึงหน้าน้ำตกค่ะโดยขับรถจากจันทบุรีมุ่งหน้าเส้นอำเภอเขาคิชกูฏขับไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองพลูแล้วเลี้ยวขวาขับต่อไปถึงโรงเรียนบ้านจันเขมให้เลี้ยวขวาขับไปเรื่อยๆผ่านบ้านจันตาแปะจะมีป้ายบอกไปจนถึงน้ำตกค่ะตรงจุดนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านพักค่ะตามเราไปชมน้ำตกกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหนทางเดินเข้าไปน้ำตกบรรยากาศดีค่ะมีต้นไม้น้อยใหญ่แล้วก็ยังอุดมสมบูรณ์มากค่ะมาถึงน้ำตกกันแล้วนะคะเก็บภาพน้ำตกให้ดูกันแบบเต็มๆเผื่อคนไหนอยากมาเที่ยวค่ะ
ธรรมชาติสวยดีเก็บภาพมาฝากค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วมาติดตามเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับที่กิน ที่เที่ยว ที่พัก และคลิปใหม่ๆ ได้ที่เว็บไซต์okjantaburi.com ขอบคุณค่ะ